แมทโพสต์เศร้าขอบอกลารอยน้ำตาไม่ไหวคงต้องถอยน่าสงสารแมทพิรณีโพสต์เศร้าขอบอกลารอยน้ำตาหลังมีดราม่าทุกวันหลังจากเปิดตัวคบหาสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ถูกชาวเน็ตรุมด่าไม่หยุดทำเอาตอนแรกถึงกับปิดคอมเมนต์ในอินสตาแกรมกันเลยทีเดียวสำหรับสาวแมทพิรณีที่ถูกเหล่าบรรดาแฟนละครแอนตี้อย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาทำให้ล่าสุดนะครับคุณแมทพิรณีซอเขาจะถอดใจหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ๆนางก็ลุกขึ้นมาโพสต์ IG สุดเศร้าเป็นรูปท้องฟ้ามืดมิดที่มีเพียงแสงดาวดวงเล็กๆส่องแสงพร้อมกับแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษว่า Caught all of the stars are fading away just try not to worry you will see them someday take what you need and be on your way and stop crying your heart out ซึ่งเป็นท่อนหนึ่งของบทเพลง Stop Crying Your Heart Out ของวง Oasis ที่แปลได้ว่าเพราะว่าดาวทุกดวงเคลื่อนคล้อยหายไปขออย่ากังวลเธอจะเห็นพวกมันในสักวันจงคว้าสิ่งที่จำเป็นรักษาเส้นทางเอาไว้และหยุดน้ำตาที่ไหลออกจากใจเป็นไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าคุณแมทนี่เก่งภาษาอังกฤษนะเนี่ยเธอต้องฟังเพลงแบบเพลงภาษาอังกฤษแน่ๆเลยอ่ะต้องขอชื่นชมในความสามารถของเธอด้วยนะเอาละครับแล้วก็มีคอมเมนต์นะครับมาบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่ต้องใช้สติต้องรู้ว่าสิ่งไหนควรจะสู้สิ่งไหนควรจะถอยความคิดเห็นส่วนตัวค่ะแต่ละคนคิดไม่เหมือนกันไม่ได้รู้จักแต่ไม่ชอบเป็นกำลังใจนะคะน้องแมทสวยมากแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าท่อนเพลงดังกล่าวจะแฝงนัยยะอะไรหรือเปล่าทว่าคงต้องรอติดตามกันต่อไปยาวๆนะครับถ้าท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพูดคุยแสดงกับเพื่อนๆได้รับรู้ได้รับทราบกันได้วันนี้ก็ต้องหมดเวลาลงแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสุดท้ายนี้ถ้าใครมีอะไรก็ฝากมาได้เลยนะแต่อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยล่ะวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ก็ขอลาไปพร้อมกับบทเพลงนี้เลยแล้วกันไม่รู้ตัวว่าตายฉันได้ตายไปจากใจของเธอกลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย